สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเอาสูตรเค้กไข่คีโตถึง3สูตรมาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงกันก่อนนะคะจำนวน3ฟองเราทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะแล้วตามด้วยน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยค่ะตีจนนะคะไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะจากสีเข้มๆให้อ่อนลงแล้วก็ตีจนน้ำตาลละลายง่ายๆเลยใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันน้ำมันมะกอกค่ะเข้ากันนะคะใบเตยเข้มข้นนะคะที่เราคั้นไว้อาจใส่สีช่วยด้วยนะคะถ้าอยากให้มันเข้มข้นมากๆเป็นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตามด้วยแป้งอัลมอนด์ที่ร่นละเอียดแล้วนะคะให้เข้ากันคนส่วนผสมส่วนนี้นะคะให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเดียวกันนะคะอย่ามีฟองเลยนะอย่ามีแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นเนื้อเดียวในลักษณะอย่างนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีด้วยสปีดต่ำก่อนขึ้นฟองประมาณนี้เราหยุดนะคะแล้วใช้นะคะมะนาวลงไปนิดนึงหรือครีมออฟทาท่านะคะน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยเช็คนิดนึงนะคะผสมของไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงมาผสมกันนะคะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะตะล่อมอย่างเบามือค่ะอย่างเบามือนะคะให้ได้เนื้อเนียนกันนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ส่วนผสมในพิมพ์กันค่ะเคาะค่ะโดยเราจะเทน้ำอุ่นลงไปนะคะเพื่อที่จะไปรองอบนะคะอบรองน้ำกันค่ะเราเคาะกันนะคะมันก็จะยุบลงมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราคว่ำกันค่ะความนิ่มกันนะคะก้อนนิ่มเลยนะคะเป็นเค้กไข่คีโตแบบทำง่ายๆกันเลยขั้นตอนแรกเลยนะคะเราจะใช้นมอัลมอนด์ค่ะผสมกับผงกาแฟนะคะแล้วคนให้เข้ากันนะคะเข้าไมโครเวฟนะคะเราจะใช้ไข่แดงอยู่4ฟองค่ะหลังจากนั้นนะคะทยอยใส่นะคะอิเลติคอลหรือน้ำสารทานความหวานที่ชาวคีโตทานกันนะคะตามด้วยแป้งอัลมอนด์นะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นค่ะตามด้วยนะคะน้ำกาแฟที่เราพักไว้นั่นเองค่ะตามด้วยน้ำมันมะกอกเลยค่ะคนนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะไม่มีใช้อยู่4ฟองค่ะตีทั้งฟองนะคะกลางๆนิดหนึ่งเส้นค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปจ้าตีด้วยสปีดสูงอีก1 นาทีนะคะแล้วตามด้วยสารแทนความหวานค่ะตีค่ะจนตั้งยอดนะคะอ่อนค่ะแล้วตีตัดฟองอากาศอีก1 นาทีค่ะนำส่วนผสมนะคะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะคะเอาไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะผสมกันนะคะคนด้วยความรวดเร็วนะคะเพื่อให้เค้กจะได้ไม่เหนียวนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเอาไปใส่พิมพ์กันนะคะเคาะพิมพ์หน่อยนึงนะคะแล้วก็นำไปอบรองน้ำ150 องศาเป็นเวลา
50 นาทีค่ะทีนี้เราก็จะมาดึงกระดาษออกกันนะคะปึ๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งกันค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เค้กไข่กาแฟแบบคีโตกันแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเริ่มลงมือกันเลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงนะคะอยู่ที่ประมาณ3ฟองค่ะทยอยใส่อิลิติคอนลงไปนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะและตามด้วยนะคะแป้งอัลมอนด์ค่ะ48 กรัมค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะทีละนิดและตีให้เข้ากันนะคะคนด้วยความรวดเร็วมากๆเลยนะคะและตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะตรงนี้มันจะหนืดหน่อยนะแต่พอคนไปสักครู่นะคะมันก็จะเหลวๆประมาณนี้ค่ะคนด้วยความรวดเร็วนะคะในขั้นตอนนี้และตามด้วยผงฟูค่ะตามด้วยวานิลาค่ะหลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพักส่วนนี้เรามาทำส่วนไข่ขาวกันนะคะไข่ขาวเราใช้3ฟองค่ะตีด้วยสปีดกลางก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปจ้าตีด้วยสปีดสูง1 นาทีและใส่สารแทนความหวานหรืออิลิติคอนลงไปนะคะนะคะต้นตั้งยอดอ่อนค่ะในลักษณะอย่างนี้แล้วแบ่งส่วนผสมไข่ขาวเป็น3ส่วนค่ะมาผสมกับตะร่อมนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ดันลืมใส่ผงโกโก้ไปนะคะเราจะใส่ผงโกโก้นะคะในส่วนของไข่แดงเมื่อกี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไข่ขาวนะคะที่ตีไว้เรียบร้อยแบ่งเป็น3ครั้งนะคะแล้วก็มาคนผสมให้เข้ากันโดยเบามือที่สุดนะคะคนจนเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้นะคะจากนั้นค่ะนำมาเทลงพิมพ์ค่ะแล้วไปอบด้วยรองน้ำนะคะประมาณ150 องศาค่ะเป็นเวลา50 นาทีนะคะเราจะได้เค้กนะคะเราจะได้เค้กไข่ไต้หวันคีโตนะคะรสช็อกโกแลตแบบนุ่มมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะนิ่มจนละลายในปากเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ